สนุกกับ Kiss DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาแปลงโฉมโดนัทให้กลายเป็นสับปะรดลูกจิ๋วๆกันค่ะเราจะใช้ไวท์ช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตนั่นเองไปดูวิธีทำโดนัทสับปะรดจิ๋วกันเลยค่ะหลังจากที่เราละลายไวท์ช็อกโกแลตไว้แล้วนะคะก็นำโดนัทจิ๋วของเราเนี่ยแหละค่ะจุ่มลงไปในไวท์ช็อกโกแลตเลยเสร็จแล้วนะคะก็ปล่อยให้ไวท์ช็อกโกแลตเซ็ตตัวแป๊บนึงค่ะมาตกแต่งกันต่อค่ะใช้ช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนะคะแต้มเป็นจุดๆแบบนี้แล้วก็พักเอาไว้ค่ะให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัวค่ะมาตกแต่งกันต่อค่ะนำกระดาษสีวางลงในจานแบบนี้นะคะแล้วก็วางโดนัทนะคะที่เราเคลือบไว้ช็อกโกแลตแล้วก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วเนี่ยวางลงไปตามมาร์กกระดาษสีเขียวเลยค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะโดนัทของเราก็กลายเป็นสับปะรดลูกจิ๋วๆน่ารักแล้วครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ